ลูน่ามีข้อแนะนำนะคะเกี่ยวกับ Trick and Trip อุปกรณ์เสริมที่จำเป็นที่ควรนำขึ้นเรือสำราญมาฝากเพิ่มเติมกันค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cruise Domain นะคะพบกับลูน่าอีกเช่นเคยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ชมพาร์ทแรกไปแล้วนะคะลูน่าได้แบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับการจัดเตรียมสิ่งของที่จำเป็นลงกระเป๋าเพื่อที่จะไปเที่ยวเรือสำราญกันแล้วในพาร์ทที่2นี้ค่ะลูน่ามีข้อแนะนำนะคะเกี่ยวกับ Trick and Trip อุปกรณ์เสริมที่จำเป็นที่ควรนำขึ้นเรือสำราญมาฝากเพิ่มเติมกันค่ะไอเทมหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆมักเป็นสิ่งของธรรมดาที่บางครั้งเหมือนจะไม่จำเป็นแต่ถ้าต้องการใช้ขึ้นมาแล้วไม่มีเราก็จะรู้สึกขัดใจว่าไหมคะสิ่งที่ลูน่าอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนำขึ้นเรือสำราญก็มีกระบอกน้ำเปล่าๆพกไปเพื่อใช้กรอกน้ำดื่มในห้องอาหารทุกห้องที่เปิดไว้บริการบนเรือตลอดวันหิวน้ำเมื่อไหร่เราก็ยกมาดื่มได้ทุกที่บนเรือรวมถึงในห้องพักของเราด้วยค่ะบนเรือยังมีบริการแพ็กเกจเครื่องดื่มที่มีให้เลือกแบบรวมแอลกอฮอล์หรือไม่รวมแอลกอฮอล์สามารถดื่มได้ไม่อั้นหรืออาจซื้อน้ำเปล่าที่บนเรือมีจำหน่ายก็ได้ค่ะสิ่งของจำเป็นต่อมาที่ลูน่าอยากย้ำให้เตรียมไปเที่ยวเรือเลยก็คือรางไฟหรือปลั๊ก3 ต้าค่ะแต่จากประสบการณ์เที่ยวเรือสำราญของลูน่าเรือบางลำก็ให้ถือขึ้นแต่บางลำไม่ให้ถือขึ้นไปจะให้ชัวร์เลยนะคะควรสอบถามเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าก่อนการเดินทางเพื่อความสะดวกค่ะที่แน่ๆหัวแปลงปลั๊กไฟแบบ Universal ที่เสียบได้กับหัวปลั๊กแบบหลายแบบก็ใช้ได้นะคะถ้าให้ดีมีช่องเสียบชาร์จ USB ด้วยยิ่งสะดวกในการใช้งานเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่เราพกไปก็ยิ่งสะดวกปากกาไฮไลท์บางคนสงสัยว่าพกไปทำไมนะลูน่ามักจะชอบหยิบปากกาไฮไลท์ขึ้นมาทำเครื่องหมายตรงข้อความที่ลูน่าสนใจหรือตรงข้อความสำคัญกันลืมค่ะซึ่งบนเรือสำราญเขาจะมีแจกตารางกิจกรรมให้เราทุกๆวันซึ่งเรือแต่ละลำก็จะมีชื่อเรียกต่างกันอย่างเช่น Costa จะเรียกว่า Today เรือ Princess Cruise เรียกว่า Pater เรือ Royal Caribbean เรียกว่า Compass หรือเรือ Disney เรียกว่า Navigator เป็นต้นค่ะที่หนีบผ้าตัวใหญ่แบบนี้ไปได้ใช้ประโยชน์เหมือนกันนะคะอย่างชุดกีฬาชุดว่ายน้ำชุดรำลองที่เปียกเหงื่อหรือเปียกน้ำลูน่าก็จะนำไปตากสำหรับห้องพักที่มีระเบียงขึ้นไปนะคะแล้วใช้ที่หนีบผ้าตัวใหญ่แบบเนี้ยช่วยกันชุดสวยๆปลิวไปตามลมค่ะหลังจากสนุกกับกิจกรรมมันๆบนเรือสำราญตลอดวันแล้วก็ถึงเวลาเรียกความสดชื่นในห้องน้ำกันค่ะซึ่งห้องน้ำบนเรือสำราญบางประเภทของห้องพักมีบริการสบู่ยาสระผมแบบกดที่ติดกับผนังห้องน้ำเลยไม่ค่อยถูกใจลูน่าค่ะแนะนำให้เตรียมสบู่ยาสระผมครีมนวดผมอุปกรณ์ทำความสะอาดใบหน้าโดยเฉพาะสาวๆควรมีน้ำยาล้างเครื่องสำอางยาสีฟันแปรงสีฟันน้ำยาบ้วนปากไหมขัดฟันไม้ปั่นหูสำลีเช็ดหน้าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าโลชั่นบำรุงผิวกายที่พกไปเองถูกใจมากกว่าค่ะในระหว่างวันที่เรือจอดเทียบท่าให้เราลงไปเที่ยวบนฝั่งลูน่าไม่ลืมที่จะพกครีมกันแดดมาทาผิวแล้วก็จะมีหมวกใบเก๋แว่นกันแดดและร่มติดไม้ติดมือลงไปเที่ยวด้วยจะได้ช่วยปกป้องผิวสวยๆจากแสงแดดแรงๆในช่วงกลางวันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะและที่ขาดไม่ได้ในการลงไปเที่ยวบนฝั่งต้องมี excursion bag เป็นกระเป๋าใบเล็กขนาดกระทัดรัดเหมาะในการใส่สิ่งของจำเป็นอย่างเช่นกล้องถ่ายรูป power bank ชุดเล่นน้ำขวดน้ำครีมกันแดดแว่นตากันแดดร่มที่สะดวกในการพกพาไปเดินเล่นชิลๆค่ะการเดินทางท่องเที่ยวเรือบางวันเมื่อถูกแดดถูกฝนหรืออาหารไม่ย่อยก็อาจทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายได้ลูน่าเลยอยากแนะนำให้ควรพกยาสามัญประจำตัวจำพวกยาแก้ไข้แก้ปวดแก้ท้องเสียยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อยาระบายยาแก้เมารถรวมถึงยารักษาโรคประจำตัวติดไปด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วทางเรือก็มีห้องพยาบาลมีหมอแต่ค่าตรวจและค่ายาไม่ฟรีนะคะราคาสูงมากค่ะยกเว้นยาที่จะแจกให้ฟรีก็คือยาแก้เมาเรือแต่ถ้าพกไปเองอุ่นใจและสะดวกกว่านะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะ Trick and Trip อุปกรณ์เสริมที่ควรนำขึ้นเรือสำราญลูน่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านที่ได้ชมคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการจัดเตรียมสัมภาระต่างๆขึ้นเรือสำราญไปเที่ยวกันค่ะความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรือสำราญแบบนี้มีให้ชมทุกสัปดาห์สามารถติดตามได้ที่ช่อง Cruise Domain นะคะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารดีๆแบบนี้จากเราได้เลยค่ะ